ลากำลังตกอยู่ในอันตรายประชากรปลาคอสนอกชายฝั่งทางตะวันออกของแคนาดาลดลงอย่างมากในทศวรรษที่ 1990 การจับปลาจำนวนมากเพื่อความบันเทิงและอุตสาหกรรมทำลายประชากรฝูงปลาเก๋าทะเลยักษ์ทางตอนใต้ของรัฐฟลอริดาและประชากรส่วนใหญ่ของทูน่าดิ่งลงไปมากกว่า 50% ปลาทูน่าครีบน้ำเงินใต้ก็มีแนวโน้มที่จะสูญพันธุ์นั่นเป็นเพียงบางส่วนของตัวอย่างมากมายการจับปลามากเกินไปเกิดขึ้นทั่วโลกมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเมื่อบางคนคิดถึงการตกปลาเราจินตนาการถึงการพักผ่อนบนเรือค่อยๆสาวปลาที่จับได้ในวันนั้นขึ้นมาอย่างอดทนแต่ในอุตสาหกรรมการจับปลาในปัจจุบันแบบที่สร้างคลังอาหารไว้บนชั้นวางสินค้าของเราเหมือนกับการทำสงครามซะมากกว่าอันที่จริงเทคโนโลยีที่พวกเขาใช้ถูกพัฒนามาเพื่อทำสงครามเรดาร์โซน่าเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินสังเกตการณ์ทั้งหมดถูกใช้เพื่อนำกองเรือโรงงานไปยังที่อยู่อาศัยของฝูงปลาเบ็ดยาวที่มีตะขอเป็นร้อยๆหรือแหขนาดใหญ่ล้อมปลาปริมาณมากและสิ่งมีชีวิตอื่นๆเช่นนกทะเลเต่าและโลมาเป็นต้นและปลาถูกยกขึ้นไปยังเรือยักษ์ปิดท้ายด้วยเครื่องมือในการแช่แข็งเฉียบพลันและแปรรูปบนเรือเทคโนโลยีนี้ทำให้เราสามารถจับปลาที่อาศัยอยู่ลึกมากๆได้และออกไปยังทะเลที่ห่างไกลได้มากกว่าเดิมเมื่อระยะทางกับความลึกของการจับปลาแผ่ขยายสปีชีส์เป้าหมายก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่น Patagonian Toothfish ที่ทั้งชื่อทั้งหน้าตาก็ดูไม่ค่อยน่ากินชาวประมงไม่สนใจมันจนกระทั่งปลายทศวรรษที่ 1970 เมื่อมันถูกปัดฝุ่นและถูกขายให้กับพ่อครัวในสหรัฐในชื่อปลาหิมะแม้ว่ามันจะเป็นปลาจำพวกปลาคอสก็ตามไม่นานมันก็ผุดขึ้นในตลาดทั่วโลกและกลายเป็นอาหารราคาแพงในตอนนี้น่าเสียดายปลาน้ำลึกจะไม่สืบพันธุ์จนกว่ามันจะมีอายุอย่างน้อย10 ปีทำให้พวกมันได้รับผลกระทบจากการจับปลาที่มากเกินไปปลาที่อายุน้อยถูกจับก่อนที่พวกมันจะมีโอกาสแพร่พันธุ์รสนิยมของผู้บริโภคและราคายังสามารถส่งผลที่เป็นอันตรายได้ยกตัวอย่างเช่นซุปหูฉลามถูกมองว่าเป็นอาหารชั้นเลิศในจีนและเวียดนามและครีบของมันก็ได้กลายเป็นส่วนที่ทำเงินได้มากที่สุดของฉลามนั่นทำให้ชาวประมงมากมายบรรทุกครีบของพวกมันมาเต็มลำและทิ้งฉลามหลายล้านตัวให้ตายในทะเลปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับปลาหิมะและฉลามเท่านั้นเกือบ 31% ของประชากรปลาในโลกถูกจับมากเกินไปและอีก 58%ถูกจับที่ระดับสูงสุดของการจับปลาแบบยั่งยืนปลาตามธรรมชาติไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ทันกับความต้องการบริโภคของคน 7,000 ล้านคนการจับปลายังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในวงกว้างยิ่งกว่านั้นโดยทั่วไปกุ้งตามธรรมชาติถูกจับด้วยการลากอวนขนาดเท่ากับสนามฟุตบอลไปตามก้นทะเลซึ่งเป็นการรบกวนและทำลายสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นทะเลที่จับได้มักเป็นกุ้งเพียง 5% ที่เหลือคือสัตว์ไม่พึงประสงค์ที่เผอิญติดมาซึ่งโดนโยนกลับไปในสภาพที่ตายแล้วการทำนากุ้งตามชายฝั่งก็ไม่ได้ดีไปกว่านั้นป่ากงกางถูกถางเพื่อปรับพื้นที่ในการทำนากุ้งปล้นเอาแหล่งชุมชนป้องกันพายุตามชายฝั่งกับกระบวนการกรองน้ำตามธรรมชาติไปและเป็นการยึดเอาแหล่งอนุบาลปลาไปด้วยแล้วมันจะเป็นอย่างไรถ้าเราหยุดพักและให้โอกาสพวกมันฟื้นตัวการป้องกันสามารถทำได้หลายรูปแบบในน่านน้ำสากลภาคส่วนรัฐบาลต่างๆสามารถกำหนดว่าจะให้จับปลาได้อย่างไรเมื่อไหร่ที่ไหนและในปริมาณเท่าไหร่โดยมีข้อจำกัดในเรื่องของเรือและอุปกรณ์การกระทำที่เป็นอันตรายเช่นการใช้อวนลากอาจโดนสั่งห้ามและเราอาจกำหนดพื้นที่คุ้มครองทางทะเลใกล้กับจุดที่มีการจับปลาเพื่อช่วยให้ระบบนิเวศได้ฟื้นฟูตัวเองผู้บริโภคยังควรที่จะตระหนักและคว่ำบาตรการกระทำที่สิ้นเปลืองเช่นการตัดครีบฉลามและผลักดันให้อุตสาหกรรมประมงหันไปใช้วิธีที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นการแทรกแซงในอดีตช่วยฟื้นฟูการลดจำนวนประชากรปลาได้สำเร็จมีการแก้ปัญหาได้หลายวิธีที่ดีที่สุดในการจับปลาแต่ละแบบต้องได้รับการพิจารณาตามหลักวิทยาศาสตร์เคารพต่อชุมชนท้องถิ่นที่ต้องทำมาหากินกับท้องทะเลและต่อปลาทั้งหลายในฐานะสัตว์น้ำและกฎต่างๆจะต้องถูกนำมาบังคับใช้โดยมีความร่วมมือในระดับสากลเพราะว่าปลาไม่สนใจเรื่องการแบ่งเขตแดนของเราต้องหยุดการจับปลามากเกินไประบบนิเวศความมั่นคงทางอาหารงานเศรษฐกิจและสิ่งมีชีวิตตามแนวชายฝั่งล้วนขึ้นอยู่กับมัน CatEd มีความตั้งใจที่จะนำเสนอเนื้อหาทางการศึกษาคุณภาพสูงฟรีให้แก่ผู้คนจำนวนมากในภาษาต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ช่วยสนับสนุนภารกิจที่ไม่แสวงกำไรของเราด้วยการบริจาคให้กับเราผ่านทาง Patreon และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้